สวัสดีครับวันนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันอีกเช่นเคยนะครับเครื่องนี้มาในอาการที่ไฟหน้าตู้ไม่ออกนะครับก็ยี่ห้อนี้นะครับตัวเล็กๆนะน่ารักดีนะครับแต่ว่าผมคิดว่าราคาคงไม่น่ารักนะตัวนี้ใช้ IGBT นะครับ140 ใน GBT น่าจะอยู่ที่ประมาณ140แอมป์นะครับเพราะว่าลักษณะนี้ตัวเลขตัวนี้บอกว่า140นะครับน่าจะเป็นลักษณะ140แอมป์นะครับก็หน้าเครื่องก็มีลักษณะไฟ OC แล้วก็ไฟpower นะครับอันนี้เปิดเครื่องอันนี้เวลาเครื่องติด OC ก็จะหยุดการทำงานไปแจ้งสถานะเรานะครับตอนนี้ผมก็ถอดเจ้าตัวคานเหล็ก2ตัวนี้ออกเรียบร้อยนะครับเพื่อประหยัดเวลานะครับคราวนี้ลองทดลองเครื่องดูนะครับเปิดมาครั้งแรกนะเปิดนะครับ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะครับเปิดเรียบร้อยเสร็จเราวัดที่หน้าเครื่องนะครับว่ามีแรงดันออกไหมแรงดันออกเป็น0 โวลต์0 โวลต์เลยนะครับนี่เลยนะ0 โวลต์นะครับปิดก่อนนะครับสิ่งที่เราจะต้องพิจารณานะครับสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาในการซ่อมเครื่องก็คือ1เราต้องรู้หลักการทำงานของเขานะครับ2เราต้องรู้อุปกรณ์ภายในของเขาว่าแต่ละตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเพราะว่าจะได้เป็นข้อมูลในการคิดวิเคราะห์นะครับด้านบนสุดก็จะเป็นเมนบอร์ดนะครับเป็นเมนบอร์ดแล้วก็มีชุดภาคจ่ายไฟชุดสวิตชิ่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วจ่ายไฟเท่าไหร่ยังไงนะครับให้เราดูที่แผงตั้งครับดูที่บอร์ดตัวนี้บอร์ดตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าจะต้องใช้ไฟเลี้ยงในวงจรเท่าไหร่นะครับบอร์ดตัวนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเป็น IC ยาวๆ2ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูลของ UC 3846N นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็น TL3 TL 084นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็น TL นะครับผมก็ไม่ได้ส่องดูเบอร์เขานะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น IC TL 084CN เนี่ยจะมีไฟบวกกับไฟลบครับจะเป็นไฟบวก15โวลต์ไฟลบ15โวลต์นะครับแล้วหลังจากนั้นเจ้าตัว IF นะครับที่ทำหน้าที่เป็นเกจเนี่ยเกจไดชุดนี้นะครับที่จะขับมาที่หม้อแปลงไดตัวนี้นะครับก็จะต้องใช้ไฟเลี้ยง15โวลต์ครับตัวนี้ใช้ไฟ15ซึ่งเมื่อใช้ไฟ15โวลต์แล้วเนี่ยภาคเอาพุทที่ออกจากชุดนี้จะต้องอยู่ประมาณ 8-9 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ข้อกำหนดแล้วเราก็ทำการตรวจสอบแล้วก็วัดในสัญญาณตรงนี้นะครับเพราะว่าแรงดันไฟหน้าตู้ไม่ออกเนี่ยหน้าเครื่องไม่ออกนะครับสิ่งที่จะต้องมาดูอันดับแรกก็คือชุด PWM ว่าทำงานไหมนะครับจากนั้นก็โดยข้อมูลพื้นฐานเราจะต้องตรวจสอบระบบไฟของเขาว่าได้15โวลต์ได้ลบ15โวลต์หรือไม่นะครับโดยประมาณนี้นะซึ่งบวกลบ15โวลต์ตรงนี้เราก็มาตรวจตรงนี้ได้เลยนะครับถ้ามีไฟออกตรงนี้ประมาณ24โวลต์หรือ15โวลต์ออกเต็มเลยเนี่ยก็แสดงว่าไฟ15โวลต์มีนะครับโอเคในเบื้องต้นเราก็ตรวจสอบกันก่อนนะครับเปิดเลยนะครับผมก็จะจับกราวด้วยตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น IC 7815นะครับหน่วยประมาณนี้นะนี่นะครับเราเช็คเลยครับเช็คที่ IIF นะครับ IIF จับไปเลยนะดูที่มิเตอร์นะครับตอนนี้ได้15โวลต์เข้า15โวลต์ไฟเลี้ยง15โวลต์นะครับที่หลัง IF ตรงนี้ต้องได้อยู่ที่ประมาณ 8-9 โวลต์นะครับมีปัญหาแล้วตัวพันไม่จ่ายออกมานะครับก็คือสัญญาณ PWM ไม่จ่ายออกมานะครับแล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้เกิดอะไรขึ้นตัวนี้ไม่มีไฟเลี้ยงนะครับอาจจะช็อตหรืออาจจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งครับปกติตัวนี้ถ้าทำงานได้หรือไม่ได้เนี่ยจะต้องมีไฟออกมาแต่ตัวนี้ไม่มีไฟออกนะครับเนี่ยผมขูดดีแล้วนะไม่มีไฟออกแต่ตัวนี้ไฟออก15จะต้องลักษณะแบบนี้ครับถ้าไม่มีสัญญาณออกมาก็ต้องเป็นไฟออก15โวลต์นะครับเนี่ยตัวนี้ไม่มีนะครับโอเคปัญหาในเบื้องต้นก็คือไม่มีสัญญาณพันแล้วก็ผมยังไม่เคยเจออาการแบบนี้นะตัวนี้ได้15ตัวนี้ได้0โวลต์ไปเลยตัวนี้อาจจะช็อตครับไฟอาจจะช็อตแล้วก็2ตัวนี้อาจจะทำงานไม่ได้เลยอาจจะขาดไปเลยประมาณนั้นนะครับประเด็นที่เราจะต้องทำคือแกะบอร์ดนี้ออกมาครับแกะเจ้าตัวเมนบอร์ดนี้ออกมาซ่อมข้างนอกกันนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับสิ่งที่เราจะต้องพิจารณานะครับพิจารณาทบทวนว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยเราจะซ่อมยังไงนะครับก็1สิ่งที่เราจะต้องดูนะครับก็คือว่าเมื่อกี้ IF ไฟหายไปคู่หนึ่งนะครับน่าจะมีปัญหานะแล้วก็ไฟ15โวลต์หายนะครับแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องดูว่าชุดนี้เขาระบบการทำงานอย่างไรมีออปโต้โผล่ขึ้นมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับเราก็ต้องดูว่าออปโต้ตัวนี้เขามีผลอย่างไรกับระบบนะครับออปโต้ตัวนี้ถ้าเปรียบแล้วเนี่ยก็จะเหมือนเป็น protection นะครับเป็นชุด protection ที่จะดึงไฟขาหนึ่งของ UC ให้ลงกราวนะครับ
ขา1ของ UC ก็คือขา Soft Start ถ้าเปรียบแล้วเนี่ยก็จะเป็นขา8ของ SG 3525นะครับถ้า Opto ตัวนี้ทำงานอยู่ก็จะไม่มีพันออกนะครับประเด็นที่1นะไม่มีพันออกเราก็ต้องไล่ว่า Opto ตัวนี้เขาทำอะไรนะครับซึ่งผมดูในเบื้องต้นแล้ว Opto ตัวนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับขา1โดยตรงนะครับคือเกี่ยวกับขา1โดยตรงแต่ว่าเขาจะเป็น Protection เครื่องนี้เปิดไฟปั๊บเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วเนี่ยพันจะพุ่งออกก็คือแรงดันจะพุ่งออกเลยนะครับจะไม่มีสแตนบายประมาณนั้นนะเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่2ครับถ้าเกิดปัญหาในส่วนนี้เมื่อไหร่นะครับที่ระบบสัญญาณพันเราวัดที่หลัง IF4 ตัวนี้ไม่ได้นะครับให้เราทำการปลด IF ออกในทันทีเลยจะร้อนไม่ร้อนก็ช่างนะครับถ้าในตัวหนังสือที่ผมจัดทำไว้เนี่ยอันนี้ผมก็จะทำประกอบคลิปในหนังสือด้วยนะครับก็ตรงนี้มีไฟ15โวลต์ตรงนี้มีไฟ0โวลต์ซึ่งตามหลักการเราเลยเนี่ยต้องเข้าเงื่อนไขก็คือไฟที่ได้จาก15โวลต์จะต้องออกครึ่งหนึ่ง 8-9 โวลต์ครับถ้าไม่ได้ตามนี้ให้ทำการถอด IF ออกเลยจะได้หมดปัญหาไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิด IF ช็อตร้อนไหมอะไรขึ้นมานี่เขาก็จะดึงชุดนี้ให้ไม่ให้ทำงานครับเราต้องเข้าใจในส่วนนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะดึงชุดนี้ออกก่อนนะครับแล้วค่อยมาคุยกันต่อมาต่อกันนะครับผมถอดเจ้าตัว IF ออกทั้งหมด4ตัวแล้ว1 2 3 4นะครับถามว่าตอนนี้ผมสนใจที่จะวัดไหมไม่ต้องสนใจครับอย่าไปสนใจเลยว่าตัวไหนจะเสียไม่เสียนะครับเพราะว่าเราทำตามขั้นตอนละก่อนนะครับตอนนี้เราถอดเจ้า4ตัวนี้ออกแล้วปัญหาก็คือว่าเราจะต้องมาวัดสัญญาณพันที่4ตัวนี้ที่ขาเกตแต่ละตัวตรงนี้นะครับจะต้องได้ประมาณสัก6โวลต์นะครับถ้าเป็น UC 3846N นะครับถ้าเป็นตระกูล UC นะจะต้องมีพันออกมาที่ตรงนี้ทุกตัวเท่ากันประมาณสัก6โวลต์ 6.3 โวลต์โดยประมาณนี้นะครับแต่ว่าปัญหาของ UC เนี่ยของบอร์ดเนี่ยเราจะปล่อยไฟ24โวลต์เข้ามาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีแรงจ่าย2แรงจ่ายนะครับเราอาจจะปล่อยแรงจ่ายตรงนี้24โวลต์ตรงนี้นะครับ24โวลต์แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นลบนะครับเป็นไฟลบไฟบวกนะแล้วก็เขาจะใช้จริงๆเขาจะใช้ไฟ15โวลต์บวก15โวลต์ลบ15โวลต์ครับที่จะมาเลี้ยงแผงตั้งตรงนี้แล้วก็เลี้ยงเจ้าตัว IF ที่เราถอดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาไฟ300โวลต์ซ่อมนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากซ่อมเท่าไหร่นะครับไฟ300จับโน่นนี่นั่นก็อาจจะพังนะครับเพราะว่าถ้าใช้ไฟ300ป้อนเข้ามาตรงๆตรงนี้เจ้าตัว IGBT จะไปด้วยเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้คุณสมบัติของหลักเซอร์วิสนะครับตรงนี้นะหลักเซอร์วิสครับหลักเซอร์วิสเขาจะมีอยู่ทั้งหมด3หลักนะครับหลักซ้ายสุดจะเป็นกราวนะครับหลักกลางกับหลักขวาเนี่ยอันนี้ถ้าซ้ายสุดนับเป็น1แล้วกันนะครับหลักที่1หลักที่2หลัก2หลัก3นี่ครับจะมีอยู่หลักหนึ่งที่ไฟเข้าจาก300โวลต์มานะครับไฟเข้าจากด้านนี้มานะ300โวลต์จะต่อตรงๆมาตรงนี้นะครับเราก็จะเอาตะกั่วตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวเราเอาตะกั่วออกเลยนะครับดูดออกเลยนะครับดูดตะกั่วออกเลยนะทีนี้เราก็ใช้หลักนี้ให้เกิดประโยชน์นะครับออกเลยถ้าไม่ทำแบบนี้เจ้าตัว IGBT เราอาจจะมีปัญหาครับอาจจะระเบิดตุ้มต้ามได้นะครับเราก็ลองดูครับไฟ300จะเข้า2หลักนี่แหละนะครับไม่แน่ใจว่าหลักไหนเป็น Input หลักไหนเป็น Output นะเราก็เช็คเลยครับเช็คปิดๆนะไฟ300จะเข้าจากด้านนี้มานะครับมุมนี้มาเลยนะตรงไหนเป็นบวกตรงไหนเป็นลบก็ยังไม่ได้รู้ลองดูครับลองวัดดูนะด้านนี้ตัวนี้ครับหลักขวามือสุดนะครับหลักที่3เป็นไฟเข้านะตรงเราก็แต้มไว้หน่อยอันนี้คือบวกนะครับนี่คือบวกนะบวกนี่เขาเข้ามาตรงนี้ปั๊บนะครับเขาก็จะต่อกับขากลางตรงนี้ครับอันนี้คือบวกเนี่ยตัวนี้จะกินไฟ300จากนั้นไฟเข้าตรงนี้นะครับไฟเข้าตรงนี้นะแล้วไฟออกจะออกหลักกลางตรงนี้นะครับหลักกลางที่2ตรงนี้นะ1 2 3นะไฟเข้า3ออก2นะครับตรงนี้ไม่ต่อกันแล้วนะออก2เสร็จออกมาไหนครับออกมาตัว power MOSFET ตัวนี้ครับเนี่ยตัว switching ตัวนี้ออกมาตัวนี้ไหมไม่ออกนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นผู้ผลิตเขาทำเซอร์วิสไว้ให้เราแล้วเวลาเราตรวจซ่อมลักษณะนี้แหละครับเขาคิดเผื่อเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาไฟ300โวลต์เข้าที่หลักที่2ครับเลี้ยงแต่เฉพาะชุด switching ก็พอนะครับชุด power MOSFET ไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องให้ทำงานนะครับส่วนไฟ300ผมจะเอามาจากไหนก็เอามาจากบอร์ดของเขานี่แหละครับนี่บอร์ดนี้เลยนะผมแอบวัดไปก่อนแล้วแวบหนึ่งนะครับ
ก็ปล่อยไฟเข้ามาตรงนี้จะเป็นบวกครับใส่เครื่องหมายไปแล้วอันนี้เป็นลบนะครับก็ต่อเลยต่อบวกตรงนี้เข้ามาตรงนี้นะครับลบตรงนี้ก็เข้าตรงนี้นะครับก็โอเคเรียบร้อยประมาณนี้นะครับก็ทำตามต่อเลยนะครับนี่นะไฟลบนะครับลบเข้ามาลบก็เข้าหลักตรงนี้เลยเอาให้สวยงามนะครับหรือจะเข้าตรงนี้เลยก็ได้ลบเพราะว่าลบกับลบเขาต่อกันอยู่แล้วนะครับเราก็เอาให้ห่างๆกันหน่อยนะครับลบกับบวกเขาไม่ค่อยถูกกันประมาณนี้นะครับโอเคก็ถ้าไม่เชื่อเราก็วัดด้วยมิเตอร์ครับเนี่ยครับโอเคนะบวกครับคราวนี้อันนี้ก็ใส่บวกครับบวกอยู่ที่หลักที่2นะครับหลักที่2นะเนี่ยหลักที่2ครับก็วิ่งไปนู่นเลยนะครับวิ่งมานี่เลยนะบวกเข้ามาตรงนี้ครับเรียบร้อยครับเอาไฟ300เข้าตรงนี้ครับตรงนี้เป็นวิธีการที่ปลอดภัยอีก1ระดับนะครับแต่ถามว่าผมปลื้มไหมผมไม่ค่อยปลื้มเพราะว่าผมจะต้องยุ่งเกี่ยวกับไฟชุด300ตรงนี้นะครับถามว่าถ้าไม่ใช้ไฟ300จะใช้ไฟอะไรได้ใช้แรงจ่าย2แรงจ่ายครับใช้ไฟบวก15โวลต์ลบ15โวลต์จ่ายเข้าตรงนี้เลยนะครับจ่ายเท่า AC ตรงนี้ก็ได้หรือจะใช้ไฟบวก24โวลต์กับลบ24โวลต์จ่ายเข้าชุดนี้ก็ได้ก็แล้วแต่เราจะใช้วิธีไหนนะครับตรงนี้บวก15โวลต์ออกจาก IC ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้7815ครับรับไฟเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ว่าขาออกครับ15โวลต์เราต่อที่ขาออกตรงนี้แล้วก็79ครับ79เป็นไฟลบตรงนี้แล้วก็เอาไฟลบเข้าที่ขาออกตรงนี้อีกคือใช้ลบ15ใช้บวก15ต่อตรงนี้ได้เลยครับก็จะจ่ายกันได้หมดทุกอย่างปกตินะครับแต่ไม่เป็นไรเราใช้ไฟ300ตรงนี้ได้เลยนะครับคราวนี้พอใช้เสร็จเราก็วัดครับคราวนี้เรามาทำการวัดกันถ้าพันได้ตรงนี้ต้องได้อยู่ที่6โวลต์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 นะครับถ้าวัดแล้วได้ก็แสดงว่าชุด IF อาจจะช็อตก็ได้นะครับเราก็ไม่แน่นะครับลองดูครับเราจะใช้กราวที่ไหนคราวนี้บางทีหากราวยากครับเนี่ยจิ้มตรงนี้ไปเลยตรงนี้เป็นกราวนะก็วางลองวัดดูครับคราวนี้เปิดไฟครับ3 2 1เปิดแล้วนะทำงานเรียบร้อยนะลองวัดไฟตรงนี้ดูนะครับไฟตรงนี้มีไหมเนี่ยครับมีละไฟออก25นะครับเป็นไฟบวก25โวลต์ตรงนี้เป็นไฟอะไรตรงนี้ก็เป็นไฟลบครับไฟลบ24โวลต์เขาจะใช้ไฟบวกกับไฟลบครับบวก25ลบ25โวลต์นะครับจ่ายไฟแล้วก็เอาจริงๆแค่15โวลต์ครับ15โวลต์ก็จะมาเลี้ยงตรงนี้นะครับ IF 4ตัวนี่มันจะมีมาตัวหนึ่งตัวนี้15ตัวนี้ก็ไม่ได้กินไฟ15ตัวนี้จะกินไฟ15นี่ครับคราวนี้วัดสัญญาณเกตครับสัญญาณขาเกตตรงนี้จะได้ไหมได้14โวลต์ได้14โวลต์ได้0.2โวลต์ได้0.2โวลต์คือแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยปัญหานะไม่เหมือนกันเลย14โวลต์ครับออกเข้าเท่าไหร่มาเต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปวัดที่แผงตั้งครับคราวนี้เราต้องไปซ่อมแผงตั้งกันแล้วต้องไปดูว่าแผงตั้งข้อกำหนดของเขามีอะไรบ้างอันนี้ 0.2 ปกติจะได้ประมาณสัก6โวลต์ครับประมาณ6โวลต์นะโอเคครับเดี๋ยวไปดูที่แผงตั้งกันโอเคครับมาต่อกันนะครับก็มาลองวัดสัญญาณไฟดูนะครับขา15นะครับขา15ต้องมีไฟประมาณ15โวลต์นะครับขา1ครับเป็นขาซอฟต์สตาร์ทขานี้ต้องมีไฟ 2.5 โวลต์ซึ่งตัวนี้ออก 0.4 พันก็ออกน้อยนะครับขาแรงดันนั่งยิงก็ออก 0.9 แปลกมากนะครับแปลกมากนะปกติขาเนี่ยจะต้องมีไฟออกประมาณสัก5โวลต์ครับถ้าขานี้ไม่ออก5โวลต์ก็จะส่งผลกับ IC ด้านนี้อีกนะครับสัญญาณพันครับ8 9 41สัญญาณพันออก 0.2 มีนิดหน่อยนะครับขา14ครับ14นี่ดันออก14โวลต์เลยครับทะลุออกมาเลยก็เลยสงสัยมากว่าเจ้าแผงตั้งนี้เบอร์นะครับยังไงคงต้องได้ถอดแผงตั้งละครับถอดแผงตั้งออกมาตรวจสอบข้างนอกนะครับแล้วก็จะมีวิธีการตรวจสอบข้างนอกผมก็เคยทำคลิปอยู่นะครับโอเคครับเรามาทดสอบแผงตั้งกันดูนะครับว่าจะเสียตรงไหนนะ
จะเปลี่ยนเลยก็จะไม่สนุกเท่าไหร่นะครับลองวัดดูก่อนนะครับถ้าเปลี่ยนเลยนี่อาจจะใช้ได้อาจจะใช้ไม่ได้นะครับอาจจะเสียที่ตัวอื่นก็ได้นะครับลองดูครับขาที่1ครับซ้ายมือสุดขาที่1ก็คือไฟบวก15นะครับแล้วก็ข้ามมาขาที่3นะครับตัวนี้จะเป็นไฟลบนะครับเป็นไฟลบ15ประมาณนี้นะเนี่ยขา1นะครับขา1ไฟบวก15ผมปล่อยไฟเข้าไปแล้วนะลบ15นะครับขาที่24นะครับขานี้แผงตั้งชุดนี้มีทั้งหมด25ขานะครับขาที่24ขารองสุดท้ายนะครับเป็นไฟบวก15โวลต์นะครับแล้วก็ขานี้เป็นลบนะขานี้เป็นลบนะครับใช้ลบนะลงไปครบเรียบร้อยแล้วส่วน R ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้ผมก็มีอีก1เทคนิคทดสอบขึ้นมานะครับซึ่งเดี๋ยวก็ลองดูก่อนนะลองดูก่อนตอนนี้ถ้าแผงตั้งปกตินะครับถ้าแผงตั้งปกติเขาก็จะมีแรงดันออกเรียบร้อยเลยนะครับซึ่งปกติไม่ปกติเราดูที่ขา1ครับถ้าขา1ได้ 2.5 โวลต์ดูที่มิเตอร์นะขา1ได้ 2.5 โวลต์แสดงว่าทำงานปกติเนี่ยครับได้แล้วได้ 2.5 2.6 โวลต์นะครับก็ถือว่าปกติถ้าได้แล้วนะถ้าได้แล้วขาที่11ครับอันนี้8 9 10 11ขา11พันก็จะพุ่งออกไม่เสียนะครับเนี่ยไม่รู้จะเสียขาไหนนะ11 12 13 14ขา14ครับเนี่ย14ครับก็พันก็พุ่งออกแต่ว่าตัวต้านทานตัวนี้ต่อมาเพื่ออะไรต่อมาเพื่อตรวจสอบขาที่5ครับขาที่5ของ TL นะเขาจะส่งแรงดันมาจากขา14ครับ14จะวิ่งมาปื๊ดมาขาที่5นะ1 2 3 4 5ขาที่5เนี่ยถ้าไม่มีแรงดันมาก็จะเชื่อมไม่ได้ครับตรงนี้ได้ 0.6 นะแล้วก็จ่ายไฟลบเข้าไปครับลองจ่ายไฟลบเข้าไปดูก่อนถ้าจ่ายไฟลบได้ประมาณทั้ง 4-5 โวลต์ก็จะถือว่าปกติครับเนี่ยไม่ปกติครับตัว TL เนี่ยมีปัญหานะเนี่ย TL มีปัญหาไม่มีนะครับไม่มีไฟมาเลยนะเนี่ยแล้วพันออกไหมคราวนี้พันก็ยังออกอยู่นะครับเนี่ยพันยังออกอยู่นะเนี่ยตัว TL จะมีปัญหาปกติขา14ตรงนี้ของ TL จะได้ไฟอยู่หลายโวลต์เหมือนกันครับแล้วขา1จะได้ไฟอยู่ประมาณ10กว่าโวลต์ครับ11 12โวลต์นะแต่นี่ไม่มีครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแสดงว่าเจ้า TL น่ะมีปัญหาอยู่นะครับก็คราวนี้ถ้าเราปิดนะถ้าเราปิด TL นะครับเราปิด TL จะเกิดอะไรขึ้นก็ลองดูหน่อยนะครับปิดไฟลบนะเนี่ยปกติขาเขาจะได้อย่างนี้นะครับไม่มีไฟออกนะครับเนี่ยไม่มีไฟออกต้องมีไฟเข้าจากเจ้า TL เนี่ยขา14นะครับถ้าจำไม่ผิดนะขา14นะเนี่ยไม่มีออกเลยปกติจะได้หลายโวลต์กว่านี้ครับหลายโวลต์กว่านี้นะเนี่ยเป็นไฟลบครับแล้วอีกขาหนึ่งครับขา7ครับขา7ตรงนี้นะขา7ตรงนี้จะได้ลบ13โวลต์ครับแต่เนี่ยได้ลบ2โวลต์มีปัญหานะปกติขาที่5จะต้องมีไฟประมาณสัก5โวลต์5โวลต์ 5.1 โวลต์นี่มาจากขาแรงดันนั่งอิงตรงนี้ครับเขาวิ่งมาจาก2ขา2ตรงนี้นะเนี่ยขา2นี้วิ่งปื๊ดข้ามมานะครับขานี้ก็จะมีไฟอยู่ที่ประมาณ6โวลต์ 6.5 โวลต์ 6.7 โวลต์6.5 โวลต์คือปกติขา6จะต้องมีไฟมากกว่าขา5ถ้ามีแล้วนะครับถ้ามีแล้วขา14เนี่ยจะต้องมีไฟออกไม่ต่ำกว่า13โวลต์ครับ13โวลต์14โวลต์แต่เนี่ยไม่มีครับลบแค่2โวลต์ TL ก็เลยมีปัญหานะทำให้ IC ตัวนี้เดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้นะบางทีได้บางทีไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะปิดนะลองปิดดูนะปิดปั๊บแล้วก็ผมจะบัดกรีจัวต้านทานที่ใส่เข้าไปนะครับปกติถ้าเราทดสอบให้เต็มระบบแบบนี้เลยนะครับเอาตัวต้านทานใส่เข้าไปนะตัวต้านทาน 10K นะครับค่าประมาณ 10K ต่อไฟลบเข้าไปครับต่อไฟลบเข้าไปที่ขา2ตัวนี้มาจากไหนครับมาจากการที่ผมทดลองดูนะครับตัวนี้ขาที่พินที่2เนี่ยจะเป็นพินที่รับแรงดันเข้ามาครับรับแรงดันปรับหน้าตู้ปรับอะไรต่างๆนะเข้ามาแล้วก็ยิงเข้ามาที่ขาที่2ตรงนี้ของ op amp ตัวนี้นะครับของ TL ตัวนี้นะจากนั้นเขาจะส่งแรงดันออกที่ขา1ครับตรงนี้ขา1เป็น output ส่งออก12โวลต์เลยส่งมาให้ขานี้ครับประมาณขานี้นะขานี้นะ1อันนี้7 8 9 10 11 12เขาจะส่งเข้าขา12ครับขา12ขา13นี่แหละขา12ขา13ก็เป็น op amp เป็น input เข้าไปนะครับจากนั้นขา14ก็จะวิ่งปื๊ดมาข้ามอะไรมาเข้ามาที่ขา5ของตัวนี้
ต้องมีประมาณ5โวลต์ครับไฟประมาณ5โวลต์นะถ้าตามเอกสารตามอะไรผมก็จะมีระบุบอกเลยนะครับลองดูครับคราวนี้ลองเปิดดูนะจะเป็นยังไงคราวนี้ผมเปิดแล้วนะเปิดเสร็จวัดไฟเลี้ยงครับไฟเลี้ยงมี-15แล้วก็+15นะมี-15+15ลองดูขาที่1ครับขาที่1ไฟหายเลยครับนี่ครับนี่คืออาการที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาครับเนี่ยขาที่1ไฟหายขาที่1ไฟหายเกิดอะไรขึ้นถ้าขาที่1ไฟหายพันไม่ออกครับเนี่ยพันไม่ออกนะพันขา11ไม่ออกอันนี้9 10 11 11 12 13 14 14ก็ไม่ออกแต่14ดันออก14โวลต์เลยครับเนี่ยทำให้ตัวนี้รวนครับทำให้ตัวนี้รวนเลยประมาณนี้นะเพราะตัวนี้ไม่มีไฟเข้ามาครับเนี่ยตัวนี้ไม่มีไฟนะตรงนี้ต้องได้ประมาณ11-12โวลต์ครับอันนี้เป็นการทดสอบที่ค่อนข้างจะเชิงลึกไปเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะก็โอเคครับลองเปลี่ยน TL ดูนะแล้วก็ลองมาเก็บค่าดูนะเดี๋ยวผมจะเก็บค่าเก่าไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนนะจะเป็นยังไงนะโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่เปลี่ยน TL เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ข้อมูลผมนะครับขาที่สำคัญนะขาที่7ขาที่7ได้-2.4 โวลต์จริงๆต้องลบประมาณ13โวลต์เลยนะครับประมาณนี้นะตัวนี้ก็-1.6นะครับพอได้-1.6เอาพุทที่ออกขา14นี่ก็จะน้อยตามนะครับซึ่งขา14นี่ก็จะวิ่งปื๊ดมาที่ขา5นะให้ขา14นี่จะวิ่งมาที่ขา5นะครับขา5ตัวนี้นะก็จะมีแรงดันไฟขึ้นนะครับลองดูครับจะเป็นยังไงนะขา10ขา7นะครับขา7นะขา7ปึ๊ดเนี่ยได้-15ครับเต็มที่เลยนะขาไหนอีกขา14ครับขา14เนี่ยได้0จุดอยู่นะครับพอขา14ได้คราวนี้ผมถอด R ออกนะครับพอเราใส่ R เข้าไปนะก็คือเรามีแรงดันป้อนกลับจากหน้าตู้มานะครับปึ๊ดเข้าไปนี่ครับสังเกตนะครับได้ประมาณ8-9โวลต์ขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าแรงดันที่ผมป้อนจะสูงหน่อยนะครับแล้วขา5ครับก็จะต่อเนื่องมาที่ขา5ตรงนี้ปึ๊กเข้าไปนะครับ1 2 3 4 5ขา5นะครับเนี่ยขา5นะเนี่ยครับขา5ก็มีไฟขึ้นตามขา14ครับเนี่ยประมาณนี้นะขาที่สำคัญครับคือขาที่1ครับขาที่1จะมีไฟอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าใช้งานได้แล้วขา12ขา1ครับคราวนี้ขา1จะได้อยู่ที่12โวลต์พอจ่ายไฟเขาตรงนี้เข้ามามีแรงดันเข้ามานะครับก็จะขยับขึ้นเป็นประมาณสัก10เนี่ยได้12โวลต์เลยครับประมาณนี้นะเนี่ยขานี้ขา1ขา2ตรงเนี้ยจะมีผลกับการปรับกระแสครับกระแสจะมากจะน้อยนะครับคือไฟแรงไฟเบานั่นเองนะครับจะอยู่ตรงนี้นะจะอยู่ขานี้นะครับแล้วก็ส่งจากขานี้วิ่งมาที่ขา5ครับก็จะปรับกระแสในขา5อีกทีหนึ่งส่วนขา7นี่จะมีผลในการชัตดาวน์ของระบบถ้าขานี้มีไฟเป็นบวกนะครับมีไฟเป็นบวกก็จะส่งมาที่ให้ขานี้หยุดการทำงานขา16ครับโดยประมาณนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะใช้ได้นะครับแต่ไฟก็จะเยอะๆหน่อยเพราะว่าผมป้อนไฟมา16โวลต์ครับก็อาจจะเยอะหน่อยเขาใช้ไฟเลี้ยงแค่15โวลต์นะครับโอเคเดี๋ยวเราประกอบบอร์ดตรงนี้เข้าไปนะครับน่าจะใช้งานได้แล้วนะครับมาต่อกันครับหลังจากที่ทำการติดตั้งเจ้าแผงตั้งเรียบร้อยนะครับหรือว่าเจ้าโมดูล PWM นะครับเรียบร้อยแล้วนะคราวนี้ก็มาทดสอบกันครับว่าจะเป็นยังไงนะเทคนิคนี้นะครับผมก็จะใช้ไฟ15โวลต์นะครับบวก15โวลต์ป้อนเข้ามาที่หัวไดโอดตัวนี้นะครับแล้วก็-15โวลต์-15โวลต์ป้อนที่7915นะครับ7915เลยนะตัวนี้ขา2เขาเป็นไฟออกนะครับก็ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็กราวครับก็ตรงนี้เราก็ไม่ต้องใช้ไฟ300นะครับมาทดสอบกันดูครับลบก็จับตรงนี้นะจับตรงนี้เข้าไปนะครับเราเช็คไฟก่อนนะตรงนี้คือไฟบวกนะครับบวก15โวลต์นะตรงนี้นะครับบวก15ตรงนี้-15นะครับ IC ที่ผลิตออกมานะครับคราวนี้ก็จะได้สัญญาณอยู่ประมาณสัก6โวลต์นะครับ6โวลต์นะถ้าเขาใช้งานได้นะครับตัวที่กินไฟ15โวลต์นะครับตามหลักการนะจะกินไฟ15โวลต์ซึ่งตรงนี้กินแค่12ก็ตกลงนะครับไม่เป็นไรก็จะออกพันเขาจะออกนะครับออกประมาณสัก5โวลต์ถ้าได้15โวลต์พันจะออกสูงขึ้นนะครับอันนี้ไฟก็อาจจะไม่ได้นะครับเนี่ยได้5โวลต์นะครับ
จริงๆพันจะออกอยู่ที่ประมาณสักประมาณ 6.2 6.3 โวลต์นะครับแต่ว่าแรงดันเขาตกลงก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยโอเคแล้วนะก็ถ้าสมมุติผมเพิ่มแรงดันขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองเพิ่มแรงดันขึ้นสัก15 โวลต์นะครับจะได้ไหมลองดูนะเพิ่มขึ้น15 โวลต์ครับเพราะว่าแรงดันเราจ่าย15 โวลต์เขาตกลงนะครับแรงดันที่ผมจ่ายไฟเข้าไปไม่ถึงนะครับ15 โวลต์ละ15 โวลต์แรงดันจะได้เท่าไหร่เนี่ยครับประมาณ 6.2 แรงดันขึ้นแล้วนะครับพอละ 6.2 นะก็จะได้ 6.2 ทุกขาครับประมาณนี้ครับโอเคเรียบร้อยถือว่าใส่ IF เข้าไปแล้วก็ไม่ช็อตไม่ไหมอะไรนะครับเรียบร้อยแล้วนะสัญญาณพันก็ออกนะครับแล้วก็เราตรวจสอบที่ขา1นะครับขา1ของ IC ก็คือขา23ในแผงตั้งนะครับก็คือขาซอฟต์สตาร์ทขา1 IC นั่นเองนะครับตรงนี้เขาจะต่อกันนะลองดูครับได้ไหม1 2 3ได้ไหมเนี่ยครับมีไฟ 2.5 2.6 โวลต์นะครับอันนี้คือขาซอฟต์สตาร์ทนะเขาจะส่งมาตรงนี้ครับส่งมานี่เนี่ยครับส่งมาที่ออฟโต้ตัวนี้นะครับออฟโต้ตัวนี้ก็จะต่อกับเซนเซอร์วัดอุณหภูมิที่อยู่ตรงนี้นะพอเซนเซอร์อุณหภูมิช็อตครับช็อตเสร็จก็จะส่งไฟ15 โวลต์ผ่านไดโอดตัวนี้ครับก็คือส่งไฟ15 โวลต์มาทำให้ออฟโต้ตัวนี้ทำงานพอออฟโต้ตัวนี้ทำงานก็ดึงลงกล่าวก็เป็นการติดโปรเทคอีกแบบหนึ่งนะครับก็ออฟโต้ตัวนี้จะไม่เกี่ยวกับเปิดปั๊บไฟก็จะพุ่งเลยแต่จะมีออฟโต้บางตัวที่เป็นระบบสแตนด์บายเราก็ต้องศึกษาในส่วนนี้ด้วยนะครับก็โอเคครับติดตั้งเจ้าตัว IF ได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะประกอบนะครับคราวนี้มาต่อกันนะครับหลังจากที่ประกอบบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาทดลองไฟ300กันนะครับแต่ว่าก็ยังใช้หลักเซอร์วิสอยู่นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้หยดตะกั่วกลับคืนนะเราจะใช้เฉพาะไฟ300เข้ามาในชุดสวิตชิ่งนะครับแล้วก็ลองไฟจริงๆของเขาเลยนะว่าจะได้ไหมนะครับก็กลับมาเงื่อนไขเดิมนะครับถ้ามีไฟเลี้ยง15 โวลต์ในชุดนี้นะครับก็ต้องได้อยู่ที่สัก8 ถึง 9 โวลต์นะครับโดยประมาณนี้นะซึ่งในตอนแรกที่เราทำเนี่ยก็คือตัวนี้ไฟไม่ออกนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ได้0 โวลต์หรือตัวนึงจะได้ประมาณ14-15 โวลต์ตัวนี้ได้15ตัวนี้ได้0 โวลต์ไปเลยนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวใหม่นะส่วนตัวเก่านี่ผมไม่สนใจนะครับไม่สนใจที่จะไปวัดด้วยเพราะว่าหลักการวิธีการของผมนี่ก็คือใครจะยังไงก็ตามนะผมก็จะตัดประเด็นออกไปเลยนะครับตัดประเด็นออกไปเลยว่าเสียไม่เสียช็อตไม่ช็อตก็ไม่เป็นไรแล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับซึ่งผมก็ไปขโมยวัดแล้วมีตัวหนึ่งที่รั่วครับมีตัวหนึ่งที่รั่วนะก็คือด้านนี้แหละครับที่รั่วก็เลยทำให้ไฟเขาดึงลงไปซึ่งรั่วไม่รั่วก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าตัวเนี้ยดันทำงานไม่ได้เองนะครับเพราะฉะนั้นก็มาทดสอบดูครับคราวนี้แนะนำให้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับจะได้เคลียร์เพราะไม่เปลี่ยนใหม่ก็คือเราก็ไม่มั่นใจว่าตัวนี้จะรั่วไม่รั่วนะครับบางทีใส่เข้าไปแล้วค่อยเสียก็ได้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าซ่อมไม่จบสักทีทำแล้วก็วนอยู่อย่างนี้นะครับโอเคครับเปิดเลยนะครับ3 2 1ตรงนี้ก็จะมีแต่ชุดไฟ300ที่มาสวิตชิ่งนะครับด้านนี้ไม่มีนะโอเควัดเลยครับตัวนี้วัดปั๊บเทียบกราวตรงนี้นะครับหลัง IF ต้องได้8 ถึง 9 โวลต์ถึงจะสามารถทำงานได้ได้ 8.4 ครับใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้โอเคนะครับแล้วก็มีไฟมาที่เจ้าป้อนกลับนี่ไหมมีประมาณ200 มิลลิโวลต์นะครับเนี่ย 0.2 นะเนี่ย 0.2 นะครับแล้วได้เท่าไหร่ได้กี่มิลลิโวลต์ลองดูครับไฟป้อนกลับชุดนี้เข้ามานะครับมาจากไอตัวหม้อแปลงเคอร์เรนต์นะผ่านตัวนี้ครับประมาณ222 มิลลิโวลต์โดยประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดมีอะไรช็อตตูมตามขึ้นมาไอไฟ200 กว่ามิลลิโวลต์นี่ครับก็จะกลายเป็นไฟน่าจะหลายโวลต์อยู่นะครับแล้วก็ยิงเข้ามาที่ขา13แล้วก็สั่งชัตดาวน์ไปประมาณนี้นะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะลองได้แล้วนะครับน่าจะลองได้แล้วนะเราก็จะหยดตะกั่วเข้าไปที่หลักเซอร์วิสนะครับแล้วก็เอาไฟด้านนี้ลงนะครับเนี่ยเอาไฟด้านนี้ลงเลยนะก็ทดลองดูครับคราวนี้เดี๋ยวผมก็ขอบัตรปีก่อนนะครับขั้นตอนต่อมาครับเป็นขั้นตอนที่จะทำการทดสอบชุดขยายกำลังนะครับหรือว่าชุดวงจรคอนเวอร์เตอร์นะชุดนี้นะครับชุดนี้จะเป็นชุด power
ที่มี IGBT อยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับอาจจะเป็นลักษณะจัดวงจรมาแบบฟูลบิตนะสัญญาณที่ขับจากเจ้าตัวเกตไดตรงนี้นะครับเกตไดตรงนี้ประมาณ 8-9 โวลต์ก็จะวิ่งมาที่หม้อแปลงเกตไดแล้วก็ขยายออกไป4ห้องนะครับ4ห้องตัวด้านนี้นะแล้วก็ทำการสวิตชิ่งไฟ300 โวลต์ด้านนี้ลงไปนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก100 กว่าโวลต์นะครับ150 โวลต์น่าจะได้สักครึ่งหนึ่งแต่ว่าจะเป็นความถี่สูงนะครับแล้วก็ส่งผ่านเจ้าคาปาซิเตอร์ตัวนี้เข้าไปตอนนี้ผมก็หยดเจ้าหลักเซอร์วิสนี้กลับขึ้นมาเรียบร้อยนะครับเนี่ยเอาตะกั่วหยดเข้ามาแล้วนะต่อมาเราก็เช็คชุดไดโอดนะครับชุดไดโอดหน้าตู้ก่อนนะเช็คไปเลยนะครับเช็คเผื่อไว้ก่อนจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ1 ปิ๊กนะเอาใหม่นะ3 2 1ปิ๊กนะด้านนี้ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับโอเคใช้งานได้จากนั้นเราทดสอบครับด้วยการเอาหลอดไฟมาต่อนะตรงนี้มีทั้งหมดอยู่3หลักนะครับ3หลักแต่ว่าก็เป็นหม้อแปลงอยู่ชุดเดียวนะครับชุดเดียวเท่านั้นเองเพราะว่าเขาต่อทั้งหมดต่อถึงกันหมดเลยนะครับก็ลองแค่ชุดเดียวหลักเดียวก็น่าจะรู้เรื่องนะครับต่อคอมเข้าไปนะครับถ้าหลอดไฟติดก็โอเคครับถ้าหลอดไฟไม่ติดก็มาซ่อมชุดนี้แล้วก็วัดตัวนี้ใหม่ซึ่งน่าจะไม่มีปัญหาถ้าตัวนี้ชุดนี้ไม่น่ามีปัญหาถ้าจะมีปัญหาก็ชุดนี้แต่ว่าผมก็ทดสอบในเบื้องต้นว่าช็อตไม่ช็อตนะครับวัดโอห์มมิเตอร์วัดขา2ขา3ช็อตไม่ช็อตเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าวัดตัวหม้อแปลงเกจไดคราวนี้เราก็จะวัดได้ครับวัดเป็นเราลองวัดเป็นตัวความต้านทานดูนะครับลองดูก่อนก็ได้นะเนี่ยวัดที่ไอ้ขา1กับขา3นี่ก็ได้ครับขา1ขา3ได้ประมาณ16 โอห์มนะครับทุกขาก็จะอยู่ที่ประมาณ16 โอห์มครับไปมองไม่เห็นนะขออภัยด้วยนะครับ15-16 โอห์มได้ไหมก็โอเคอยู่ประมาณนี้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไรคราวนี้เราก็เปิดไฟ300เข้ามาจริงทั้งหมดเลยทั้งระบบเลยนะครับต่อหลักสวิตช์เรียบร้อยนะครับทดลองผ่านเจ้าตัวปลั๊กกันระเบิดเช่นเคยนะครับลองครับว่าถ้าหลอดไฟติดก็โอเคใช้งานได้3 2 1ใช้งานได้ครับหลอดไฟติดแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรคราวนี้ก็ต่อลงไปแผงล่างได้เลยนะครับต่อลงไปแผงล่างลองได้เลยเราเช็คแล้วแผงล่างนะครับคราวนี้ก็เช็คหน้าตู้ครับคราวนี้หน้าเครื่องของเรานะหลอดไฟจะติดไหมถ้าหลอดไฟติดก็โอเคครับใช้งานได้ถ้าไม่ติดก็ชุดหม้อแปลงละครับคราวนี้มีปัญหาต่อไปแต่คาดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะครับถ้าหลอดไฟติดนะลองดูครับ3 2 1ติดนะครับเนี่ยติดแล้วหลอดไฟติดนะครับติดนะเปิด2 หลอดครับ2 หลอดก็สว่างนิดนึงนะครับโอเคเอาหลอดออกนะครับวัดแรงดันครับได้เท่าไหร่แรงดันที่หน้าเครื่องได้เท่าไหร่ได้อยู่ที่63 โวลต์นะครับ63 โวลต์ต่อตรงผมต่อตรงแล้วนะ63 โวลต์ก็70 โวลต์ครับโอเคสามารถทำงานได้ตามปกติแล้วก็น่าจะเชื่อมได้นะครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรในการเชื่อมนะครับเดี๋ยวผมก็จะประกอบทุกอย่างแล้วก็นำไปทดลองเชื่อมดูนะครับ